ทีนี้มาเล่าประวัติศาสตร์การจูบนิดนึงนะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันแรกๆเนี่ยพบในสมัยอินเดียมาตั้งแต่ประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลในมหากัปอินเดียที่มีชื่อว่ามหาภารตะนั่นเองนะคะได้บรรยายไว้ว่าการจูบริมฝีปากนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักใคร่ค่ะซึ่งมหากาพย์นี้ก็ได้ถูกจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในช่วงคริสตศักราชที่350นะคะนอกจากนี้ตำราอีกอันนึงที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือกามาสุตราอันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการจูบไว้นะคะทีนี้เนี่ยการจูบก็เริ่มมีมาแพร่หลายต่อมาในยุคโรมันนะคะเมื่อชาวโรมันเนี่ยมีการจูบเพื่อทักทายมิตรสหายและครอบครัวนะคะส่วนชาวเมืองเนี่ยก็จะจูบมือของเหล่านักปกครองนะคะแล้วก็การจูบก็จะมีรูปแบบต่างๆชาวโรมันจะแบ่งเป็น3รูปแบบก็คือมีการจูบตรงแก้มจูบตรงปากแล้วก็การจูบแบบดูดดื่มเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นแค่แสดงถึงความรักใคร่หรือเซ็กเท่านั้นมันแสดงออกถึงระดับความสัมพันธ์มันเป็นการแสดงถึงความส่งสัญญาณความสัมพันธ์เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งบางทีก็เป็นความเคารพด้วยซ้ำเขาว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจูบมันคือปฏิสัมพันธ์การแสดงปฏิสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะคะเป็นการส่งต่อความรักซึ่งกันและกันผ่านริมฝีปากนั่นเองนะคะการจูบจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์และส่งสัญญาณให้กับคนที่กำลังมองอยู่ว่าคนที่กำลังจูบกันน่ะเขาเป็นห่วงกันโอ้แง่แง่ใช่ใช่เพราะเราจะไม่จูบศัตรูของเราแน่นอนถ้ากัดลิ้นกันนะไม่แน่แอบแบบว่าเซเรียลมากเอาจริงอ่ะคือเราจะรู้เนาะอย่างแบบมันเป็นภาษาเขาเรียกอะไรบอดี้แลงเกวจอย่างหนึ่งใช่นะคะถ้าไปดูในพจนานุกรมเลยเนี่ยนะคะพจนานุกรมภาษาอังกฤษของออกซฟอร์ดเนี่ยก็ได้ให้คำจำกัดความของการจูบว่าเป็นการแตะต้องหรือสัมผัสกันด้วยริมฝีปากเพื่อแสดงถึงความรักกามารมณ์หรือการทักทายการจูบในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปอย่างที่บอกนะคะว่ามันแสดงความรักก็ได้แสดงการทักทายก็ได้อย่างเช่นเขาบอกว่ามีเอสกิโมคิสรู้ไหมเป็นยังไงเป็นอย่างไรอู้จำไม่ได้ไม่ถึงใจเกิดอุ้ยกล้องตัดกว้างให้เลยใช่น่ารักจริงๆเป็นการเอาจมูกแตะกันหรือเอาแก้มแนบกันเพื่อเป็นการดมกลิ่นอีกฝ่ายนึงน่ารักเห็นไหมเป็นการทักทายนะคะหรือเป็นการแสดงความรักความหงหาอาทรคือการจูบแบบ eyelash kiss หรือว่า butterfly kiss ที่พ่อแม่จุบๆลูกตรงเนี่ยอะไรนะเขาเรียกอะไรคนตามาแก้มนะคะทีนี้การก็จะเห็นว่าการจูบเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในหลายบริบทไม่นั้นไม่ได้ลงไปที่เฉพาะเจาะจงถึงการแสดงความรู้สึกทางกามารมณ์อย่างเดียวนั้น